โกโปรอะไรสักตัวหนึ่ง ย้ายแล้วเรื่องอะไรวะเงินบอกว่าถ้าทำได้เป็นเข้ากระเป๋าแบบไม่เสีย3,000มันเวลาทำอะไรนะแต่ต้องอะไรอย่างนี้ลองคลิปนะ ได้ ต้อง ได้ ทำอะไร เลย อะไรเราเรียนคอนเทนต์ ทำไมต้องมีคนไลค์ด้วยต้องมีคนติดตามด้วยจะได้ตังค์กัน หรือแค่คนดูก็พอเหมือนกัน นั่นแหละมันมียอดวิวอยู่ แค่คนดูเราก็ได้ตังค์แล้ว